คลิปนี้เราก็มาอยู่กับวิทย์แล้วก็พลอยนะครับจาก PHTA อีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านที่เราอยู่วันนี้เนี่ยชื่อว่าเศรษฐรีเฮาส์นะครับเป็นบ้านที่มีการรีโนเวทแล้วก็สเปซเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะครับบอกทุกคนนิดนึงก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำเป็น 4K แหละแล้วก็ในระหว่างการถ่ายทำก็มีปัญหาเรื่องเสียงนะครับก็เลยอาจจะมีรูปแบบการนำเสนอที่ต่างจากเทปก่อนๆไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเลยเดี๋ยวให้วิทย์กับพลอยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงเคยเป็นอาคารอะไรมาก่อนครับก่อนที่จะมาเป็นบ้านครับก็ตอนแรกเลยที่เรามาพบอาคารนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฟังก์ชันของอาคารที่เห็นนะปัจจุบันมันเป็นห้องแถวอะครับ3ห้องนะครับผมแล้วก็ลักษณะก็คือเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยสูงประมาณ12เมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้าง12ลึกประมาณ15เมตรนั่นนะฮะซึ่งลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ซึ่งซัพพอร์ตฟังก์ชันนะครับแรกก็คือเป็นโรงงานผ้าแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนการใช้สอยนะครับให้เป็นโรงพิมพ์จนสุดท้ายเนี่ยถูกปรับปรุงให้มาเป็นบ้านครับผมครับตอนแรกที่เราดูเนี่ยไซต์โดยรอบบริบทโดยรอบเป็นยังไงบ้างทำไมถึงคิดว่าที่ดินเนี่ยน่าสนใจครับจริงๆแล้วเนี่ยครับที่อาคารหลังนี้มันอยู่ในสุดเลยนะฮะแต่ว่าตอนแรกที่เราเดินเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดทึมนะครับแต่พอเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นดาดฟ้าเนี่ยลมมันตีเข้ามานะครับแล้วก็รู้สึกถึงventilation ที่ดีในบ้านละเมื่อเราขึ้นไปถึงชั้น2แล้วก็พอเราขึ้นไปถึงชั้นดาดฟ้าปุ๊บเนี่ยเรามองไปข้างๆเนี่ยเราเห็นส่วนที่เป็นlandscape ที่เป็น natural landscape เท่านั้นแหละครับผมรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยสามารถใช้พื้นที่หรือใช้ natural landscape เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ทำให้2สิ่งนี้มันประสานเข้ากันได้อย่างดีแล้วก็มีความลื่นลมนะครับผมโดยที่ไม่ได้ประดิษฐ์นะครับจริงๆแล้วพลอยกับวิทย์มาที่อาคารหลังเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่เจ้าของบ้านจะวางเงินซื้อตึกเพราะว่าเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยเหมือนแบบให้ช่วยมาดูหน่อยว่าตึกนี้น่าซื้อไหมอะไรเงี้ยพอเรามาถึงทุกคนก็ลงความเห็นว่าเวิร์ธที่จะซื้อมันอะไรเงี้ยค่ะแล้วนอกจากเรื่องทิศทางของลมหรือว่าพวก natural lighting ที่เข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็คิดว่าพอบ้านนะมันตั้งอยู่ปลายซอยหรือว่าท้ายสุดของซอยค่ะซึ่งซอยเนี้ยเป็นซอยตันทำให้เหมือนแบบเบเนฟิตที่จะได้กับเจ้าของบ้านก็คือเหมือนรอบๆตัวอาคารของบ้าน2ด้านเป็นพื้นที่โล่งทำให้เขาเหมือนจะได้ privacy ในการอยู่อาศัยมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าในฝั่งเนี้ยเนื่องจากมันไม่มีใครที่จะคอยจ้องมองหรือว่าเพื่อนบ้านไม่สามารถมองเห็นเราก็คิดว่าเราอาจจะทำบ้านที่สามารถเปิดรับลมธรรมชาติหรือแสงธรรมชาติได้มากขึ้นค่ะครับคือถ้าเกิดว่าเราขับเข้าซอยมาเนี่ยจริงๆซอยไม่ได้กว้างเท่าไหร่แล้วก็โดยรอบจะเป็นอาคารสูงเหมือนกันหมดก็เลยคิดว่าทำให้ส่วนด้านหน้าบ้านเนี่ยมันมีความทึบเพื่อสร้าง privacy ให้กับเจ้าของก่อนใช่ครับแต่ว่าส่วนด้านหลังจะเห็นว่ามีเป็นพื้นที่ว่างพื้นที่ค่อนข้างโล่งเลยใช่ครับผมเราก็เลยเลือกที่จะเปิดภายในให้มันมองเห็นด้านหลังบ้านแทนใช่ไหมครับใช่ครับพี่โอเคแล้วพี่เห็นว่าด้านหน้ามันจะมีงานดีไซน์ที่มันมีส่วนของเสาอาคารที่โผล่มาตรงนั้นทำไมเราถึงตั้งใจทำให้มันเป็นลักษณะนั้นครับจริงๆแล้วอาคารทุกอย่างมีประวัติของมันฮะก็เลยคิดว่าของทุกชิ้นมีประวัติของมันผมก็เลยคิดว่าถ้าผ่านไปอีกสักประมาณ60หรือ100ปีเนี่ยถ้าอาคารหลังนี้ยังอยู่นะครับมันจะเป็นเหมือนการบันทึกข้อมูลของสถาปัตยกรรมว่าในสมัยยุคนึงเนี่ยเราเคยมีระบบกริดเสาอาคารอย่างนี้อยู่ซึ่งเราก็เลยบันทึกมันลงไปในตัวบ้านซะเลยนะครับผมด้วยการทิ้งเสาอาคารเอาไว้ข้างหน้าให้มันโผล่ออกมาคืออนุรักษ์มันเอาไว้นะครับให้มันเป็นเหมือนที่มันเป็นมานะครับแล้วเราแค่เซตผนังเข้าไปนิดนึงเพื่อให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันพอดิบพอดีกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับมันก็เป็นผลพลอยได้ต่อกันและกันเราได้เห็นโครงสร้างคนภายนอกได้เห็นโครงสร้างที่มันอยู่มายาวนานเห็นประวัติศาสตร์ของมันคนที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านก็ได้ใช้พื้นที่ที่พอดิบพอดีกับที่เขาต้องการ2อย่างนี้มันก็เลยตอบรับกันแล้วจะมีผนังบางส่วนที่มันเป็นtextureเส้นๆถี่ๆครับครับจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ผนังสีขาวครับโดยที่เราไม่ได้มี texture หรือว่าไม่ได้มีลายอะไรเนี่ยด้วยความที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่แดดแรงมากๆหมายถึงว่าแสงอาทิตย์แรงมากๆแล้วการที่อาคารสีขาวกันไปเนี่ยครับมันจะค่อนข้างแสบตามันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือว่าแม้แต่ตัวเจ้าของบ้านเองก็ตามในวันที่แดดร้อนเราก็เลยพยายามจะสร้าง texture บางอย่างซึ่งคล้ายๆรอยฝีแปรงเนี่ยเพื่อให้รู้สึกว่ามันถูก dropความสว่างผืนความสว่างลงนะครับทำให้ไม่ได้เป็นแบบไปแยงตาใครหรือว่าไปทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าอาคารหลังนี้มีความข่มคนอื่นนะครับต่อมาก็ถามเรื่อง space ภายในบ้างครับเอาเริ่มตั้งแต่ทางเข้าจุดแรกเลยพอเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนระดับด้วยก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เรื่องของ circulation เนี่ยในส่วนของชั้น1แล้วก็เหมือนเราเดินขึ้นมา
ครึ่งชั้นอะไรฮะมีการคิดยังไงบ้างครับจริงๆแล้วอะครับบ้านหลังนี้ครับสิ่งที่สำคัญเลยคือการทำให้ circulation เนี่ยมันเชื่อมกันตั้งแต่ต้นจนจบการทำบ้านพักอาศัยอะครับที่มีพ่อแม่ลูกหรือครอบครัวเนี่ยฮะหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่นะครับคุยกันน้อยลงในครอบครัวเจอกันน้อยลงมันเลยทำให้ความรู้สึกที่ว่าการออกแบบบ้านที่ separate ทุกอย่างออกจากกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าครอบครัวไม่สนิทกันแล้วแต่การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างให้ของเหล่านี้มันเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมเลยคิดว่าเราใช้ circulation ของบ้านน่ะในการเชื่อมโยงทุกคนในบ้านเข้าหากันได้โดยการใช้บันไดนะครับซึ่งการที่เราเห็นบันไดมาเชื่อมต่อตลอดทั้ง space เนี่ยตั้งแต่ทางเข้าอะครับจนไปถึงห้องนอนเนี่ยก็คือมีบันได flow ต่อกันทั้งหมดซึ่งการที่บันได flow ต่อกันทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ต่อให้ลูกเราจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านหรือแกแค่จะเปิดประตูมาเข้าห้องน้ำหรือหยิบของแล้วเดินเข้าไปเนี่ยเราอยู่ข้างล่างเราก็ยังได้ยินว่ามีคนอยู่มีเขาอยู่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าโอเคตอนนี้มีคนอยู่บ้านนะตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้านนะแล้วเขาทำอะไรอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะหากันเจอนะครับจริงๆแล้วบ้านที่ดีควรจะหากันเจอนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นก็แยกอยู่คนละหลังก็ได้การที่ไอเดียของการอยู่ร่วมกันหรือว่าการสร้างครอบครัวมันคือการที่เรายังรู้สึกว่าเรามีกันอยู่หรือว่าอยู่ด้วยกันอยู่นะเสริมจากวิทย์นิดนึงละกันคือนอกจากตัวบันไดเนี่ยมันคือเหมือนเป็น circulation หลักหรือว่าทางเดินหลักใช่ไหมคะของคนในบ้านแต่ทีนี้พอเราแบบทุบคอตรงเนี้ยให้มันมีลักษณะโป่งแล้วก็บันไดที่ออกแบบมาก็มีลักษณะโป่งมันก็เลยเหมือนเป็นนอกจากเป็นทางเดินของคนมันก็ยังเป็นทางเดินของลมให้ลมมันเหมือนสามารถพัดผ่านได้ตั้งแต่ชั้นล่างสุดของอาคารไปจนถึงชั้นบนสุดเพื่อเหมือนแบบให้อากาศในบ้านเราที่เป็นอากาศร้อนชื้นเนี่ยมันสามารถไหลเวียนได้ทั้งอาคารแล้วก็เหมือนแบบเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยในบ้านหลังเนี้ยก็จะรู้สึกเหมือนแบบอยู่สบายอะค่ะครับคือเราจะเห็นว่าบันไดที่วิทย์กับพลอยพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นบันไดหลักเนอะซึ่งมันจะยิงยาวตั้งแต่ชั้น1ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดเลยแล้วก็จะแจกไปสู่ส่วนต่างๆซึ่งบันไดนี้เนี่ยมันแทบจะกินพื้นที่1ห้องเลยจากที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ที่มีแบ่งเป็น3ห้องด้วยกันใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยถือว่าเราให้พื้นที่บันไดค่อนข้างเยอะเลยแต่ก็ถือว่าเป็นบันไดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นเหมือนเป็นแกนกลางเป็นคอของตัวบ้านนี้เลยนะครับแล้วอย่างนี้ถ้าให้พูดของเดิมนิดนึงครับว่าแล้วบันไดเดิมอ่ะมันอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงเลือกให้บันไดใหม่เนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับด้วยความที่อาคารเดิมนะฮะมันเป็นอาคารพาณิชย์ใช่ไหมฮะอาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆบันไดจะเป็นคอเดียวนะครับแล้วก็อยู่มุมอาคารสักมุมหนึ่งนะครับเพื่อให้ประหยัดพื้นที่ใช้สอยที่สุดผมจะได้มีพื้นที่ใช้สอยต่างๆที่ไม่ใช่บันไดเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอย่างนี้มันทำให้พื้นที่มันทึบตัน flow ของ space ไม่ดีเราก็เลยคิดว่าไหนๆแล้วอะเนื้อที่ที่โอ๊ตต้องการสำหรับการใช้บ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้เต็มทุกฟลอร์ทั้งหมด3ชั้นหรือ4ชั้นเนี่ยฮะก็เลยคิดว่าเราเสียสละพื้นบางส่วนนะครับผมเพื่อให้บันไดจากที่มันเดิมมันอยู่มุมเนี่ยให้มันมาอยู่กลางสเปซหรือกลางอาคารเพื่อให้บันไดตัวนี้มันเป็นสครับเจอร์นะครับผมเหมือนเป็นสครับเจอร์ชิ้นหนึ่งนะครับที่สวยงามให้แก่บ้านโดยที่เราไม่ต้องวางพร็อพอะไรซึ่งพอเราทำบันไดให้สวยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือมันจะทำให้พื้นที่ทั้งหมดดูดีแล้วก็อย่างหนึ่งคือของเดิมเนี่ยพอบันไดมันเกาะอยู่ริมผนังเนี่ยมันทำให้เราเปิดช่องเปิดไม่ได้กลายเป็นว่าผนังทึบแต่พอเราเซตบันไดออกมาจากผนังเนี่ยผนังมันก็สามารถทำเป็นกระจกได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้ก็ถือว่าวิกกับพลอยจะให้ความสำคัญกับบันไดนี้มากแล้วก็อย่างที่บอกคือบันไดตรงนี้มันจะทำให้เวลาคนเดินขึ้นลงอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเห็นกันมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาให้วิทย์กับพลอยค่อยๆเล่าตั้งแต่ส่วนแรกเลยดีกว่าพอทางเข้าเปิดประตูเข้ามาที่บ้านเนี่ยครับก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนแรกที่จะมีเป็นที่เก็บรองเท้าแล้วก็จะเห็นการใช้บล็อกแก้วอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกใช้บล็อกแก้วครับแล้วก็บล็อกแก้วที่เท่าที่เห็นนะมันจะไม่ได้เป็นแบบไซส์จัตุรัสแบบห้องน้ำอะไรแบบนี้นะอันนี้ตัวไซส์จะเป็นผืนผ้าแล้วก็อยากให้เล่าถึงเรื่องดีเทลการก่ออะไรแบบนี้ด้วยเลยครับครับผมก็จริงๆแล้วบล็อกแก้วอะครับตอนนี้สิ่งที่เราใช้คือเราใช้บล็อกแก้วที่พ่นทรายทั่วทั้งก้อนจริงๆแล้วบล็อกแก้วเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของครึ่งนึงนะฮะแล้วก็ค่อยมาประกบกันด้วยซิลิโคนหรือยาแนวการใช้บล็อกแก้วแบบใสเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนห้องน้ำไปนิดนึงนะครับเราก็เลยปรับวิธีการใช้ด้วยการพ่นทรายซะเลยพ่นทั้งก้อนเลยรวมถึงข้างในด้วยมันจะทำให้แสงที่ผ่านบล็อกแก้วที่ถูกพ่นทรายแล้วเนี่ยมันเข้ามาแบบละมุนละม่อมมากขึ้นมันจะไม่ใช่แสงแดดเต็มๆแล้วสิ่งที่เราคิดขึ้นใหม่อันหนึ่งคือการจบมุมจริงๆแล้วบล็อกแก้วเนี่ยมันจะมีตัวจบมุมของเขาอยู่แล้วแหละ
แต่ถ้าเราใช้ตัวจำลองสำเร็จรูปของเขาเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกเป็นห้องน้ำอีกอยู่ดีนะฮะเราก็เลยคิดวิธีการจบโดยการเอาแฟลตบาร์เนี่ยครับหรือว่าเหล็กเพลทเนี่ยมาจบเป็นตัวสุดท้ายเพื่อเป็นกระดูกรองให้ตัวบล็อกแก้วอยู่ด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกแก้วก็จะเป็นดีเทลที่มันถูกคัสตอมด้วยวิธีการก่อสร้างอันใหม่นะครับเพื่อให้บล็อกแก้วมันยังดิฟฟิวแสงที่เข้ามาตรงบริเวณโฟลเยอร์อย่างละมุนละม่อมพร้อมกับทางไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนห้องน้ำอีกต่อไปครับบริเวณโฟเย่นะคะก็คือมันอาจจะเป็นคล้ายๆโถงต้อนรับของบ้านเหมือนใจความสำคัญหรือว่าสิ่งที่ทำให้พื้นที่มันดูน่าอยู่อาศัยก็คงน่าจะเป็นแบบพวกแสงธรรมชาติที่มันลอดไอตัวผนังบล็อกแก้วเนี่ยเข้ามาแต่ว่านอกจากนั้นที่เราพยายามทำสเปซตรงนี้ให้มันเหมือนเป็นคล้ายๆแบบโถงต้อนรับซึ่งมันจะถูกรีโนเวทหรือว่าปรับจากตัวอาคารเดิมก็คือมันจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆแบบครึ่งชั้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นประโยชน์จากพื้นที่อาคารเดิมที่มันเป็นโรงงานที่มีแบบชั้นหนึ่งของอาคารเดิมอะค่ะถ้าไปดูภาพเก่าอะนะมันจะเป็นแบบโถงที่ค่อนข้างสูงซึ่งเราก็เลยใช้เอาเบเนฟิตตรงนี้มาใช้กับฟังก์ชันต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านเปรียบเทียบกลับไปกลับมาระหว่างฟังก์ชันที่เป็นบ้านกับฟังก์ชันที่เป็นโรงงานเราก็ไม่อยากจะให้ความเป็นบ้านเนี่ยสเกลของการอยู่อาศัยมันโอเวอร์สเกลขนาดนั้นเพราะว่าแบบเหมือนคนที่อยู่อาศัยในอาคารก็แบบมีแค่แบบในครอบครัว 2-3 คนอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนอยากจะทำให้สเกลมันดู humble ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดไอตัวเหมือนคล้ายๆแบบชั้นลอยขึ้นซึ่งระหว่างชั้นลอยนั้นนะเราก็เลยเอาฟังก์ชันต่างๆที่มันควรจะมีในบ้านไปใส่อย่างเช่นแบบตู้ข้างใต้เพื่อเก็บของที่มีแบบสเปซค่อนข้างเยอะนิดนึงที่พอจะให้เขาเก็บของรกๆได้ไปอยู่ข้างใต้ฟลอร์ชั้นลอยทั้งหมดค่ะแล้วก็พอเดินขึ้นมาบนบันไดที่เป็นไฟเตี้ยๆเนี่ยเราก็จะเจอกับห้องทำงานของเจ้าของบ้านนะคะพอดีเขาเป็นทนายความเขาก็เลยแบบอยากจะได้แบบพื้นที่ตรงนี้ที่มันแบบเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นส่วนที่พับบิกที่สุดของบ้านมาใช้เป็นออฟฟิศย่อมๆอีกอันหนึ่งเผื่อว่าแบบสมมติว่ามีลูกค้าหรือแขกมาก็สามารถรับลูกค้าหรือว่าคุยกับลูกค้าได้ในห้องตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปในส่วนที่เป็น private ของบ้านอย่างเงี้ยครับส่วนที่เป็นห้องทำงานของเขาก็จะเห็นว่ามันมองออกไปก็จะเห็นความเคลื่อนไหวทางด้านหน้าด้วยแล้วก็สามารถเปิดเชื่อมโยงด้วยได้ไหมครับจริงๆแล้วมันก็สามารถเชื่อมโยงกับไอ้คอบันไดตรงกลางนั่นแหละเพราะว่าเราใช้เป็นแบบประตูกระจกก็คือสามารถมองเข้ามาในบ้านได้ค่ะแล้วก็ส่วนห้องทำงานนี้ก็จะเหมือนอยู่ก้อนด้านหน้าซึ่งจะเห็นว่ามันดีไซน์เหมือนเป็นใต้ถุนใช่ไหมแล้วก็มีแลนด์สเคปมีสวนอยู่ข้างหน้าด้วยนิดนึงซึ่งมันก็จะมีความสปลิตแต่สปลิตเหมือนแยกออกไปแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เชื่อมต่ออยู่กันอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พอเราเดินขึ้นบันไดมาเนี่ยทางขวาเป็นห้องทำงานแล้วพอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเราก็จะมาเจอกับพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะก็คือพื้นที่รับประทานอาหารตรงพื้นที่กินข้าวเนี่ยนะครับตรงนี้ถือเป็นมุมหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันน่าอยู่มันน่านั่งมากๆแล้วก็เป็นดับเบิลวอลลุ่มแล้วก็จริงเชื่อมต่อกับในส่วนของโถงบันไดที่จริงมันยิงยาวถึงชั้นบนสุดเลยสเปซเนี่ยค่อนข้างจะโปร่งมากๆเลยนะครับตรงนี้เราดีไซน์ยังไงแล้วก็ทำไมถึงคิดว่ามันควรจะต้องเป็นโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้ทำไมเปิดขึ้นมาไม่มี living เรายังไม่เห็นเลยนะว่ามันไม่มีมุมของนั่งเล่นแบบที่บ้านทั่วไปมักจะมีแบบเป็นโซฟาอะไรแบบนี้ครับทำไมคิดว่าฟังก์ชันแรกควรอยู่ดีเป็นอย่างนี้เลยจริงๆน่าจะแบบย้อนไปถึงเรื่องแรกที่เราพูดเนาะว่าแบบเราอยากจะเปิดบ้านให้มันดูค่อนข้างโปร่งในที่นี้ก็คือเหมือนแบบลมสามารถเข้ามาได้แล้วก็เหมือนแบบสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เปิดแอร์ก็ได้ในวันที่อากาศมันไม่ได้ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นโจทย์เจ้าของเหมือนกันใช่ก็เป็นโจทย์ของเจ้าของเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเป็นแบบคู่แฟนกันที่เป็นแบบคนไทยแล้วก็ตัวผู้ชายเป็นต่างชาติซึ่งพอเขามาอยู่เมืองไทยเขาก็อยากจะเอนจอยแบบอากาศแบบร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่คอนโดเขาก็ไม่ได้เปิดแอร์ตลอดเวลาค่ะเขาก็อยากจะอยู่ในอากาศแบบเมืองไทยอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นหนึ่งในโจทย์หลักที่เขาเคยให้เรามาตั้งแต่แรกแล้วการที่เหมือนเราเอาฟังก์ชันไอตัวห้องกินข้าวแล้วก็ครัว pantry อันเนี้ยมันก็เหมือนจะคล้ายๆว่าเป็นแบบจุดที่เป็นหัวใจของบ้านเลยแหละเหมือนแบบเป็นศูนย์กลางของบ้านเพราะว่าตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยลองถามเขาว่าแบบพอย้ายเข้ามาอยู่จริงๆแล้วอะไรเงี้ย
ส่วนที่เขาได้ใช้เวลากับบ้านมากที่สุดคือจุดไหนซึ่งเขาก็บอกว่าก็คือจุดตรงนี้แหละที่แบบเหมือนทั้งปุยแล้วก็เซฟเจ้าของบ้านเนี่ยก็เหมือนได้มาแบบนั่งทำกิจกรรมกันหรือว่าจะนั่งคุยกันโดยที่แบบอาจจะไม่ได้ว่ากินข้าวก็ได้เหมือนบางทีเขาก็มานั่งเปิดแล็ปท็อปทำงานหรือนั่งกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันนั่งค่อนข้างสบายมันจะอยู่ระหว่างผนัง2อันที่เราบอกว่าเป็นผนังเปิดโล่งที่เป็นแบบผนังตะแกรงที่ให้ลมเข้าผ่านได้ใช่ไหมคะนอกจากช่องลมที่เราเปิดข้างหน้ากับข้างหลังนะครับให้มันผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เห็นพัดลมข้างบนใช่ไหมพัดลมฝ้าเพดานจริงๆแล้วสิ่งที่พัดลมฝ้าเพดานทำกับพื้นที่ตรงนั้นได้ดีก็คือการเติมอากาศเย็นเข้ามาแทนที่นะครับผมทำให้บริเวณที่นั่งอยู่มันเย็นสบายส่วนอากาศร้อนที่มันถูกพัดลมดันเนี่ยอากาศร้อนก็จะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็หายไปซึ่งอันนี้ก็คือการบริหารพื้นที่บริเวณนั้นให้มี ventilation ที่ดีโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะครับผมครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาที่พื้นที่ครัวแล้วนะครับซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนสเต็ปขึ้นมานิดนึงเหมือนกันส่วนของครัวเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกมันจะเชื่อมโยงกับพื้นที่รับประทานอาหารแล้วก็กลายเป็นเหมือนหัวใจของบ้านเลยที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่นานที่สุดเลยนะครับมุมนี้เนี่ยมีการดีไซน์ไปยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของอินทีเรียแล้วก็มุมมองที่จะมองไปเห็นพื้นที่โดยรอบครับอย่างที่พี่แกบว่านะคะมันก็ถูกแบ่งด้วยแค่สเต็ปนี่แหละค่ะก็คือแบ่งระหว่างส่วนที่เป็นโต๊ะกินข้าวแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของ pantry แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ฟิกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นของเจ้าของบ้านอะไรขนาดนั้นในตัว pantry จริงๆก็อาจจะนั่งกินข้าวได้เหมือนกันแล้วก็ความแตกต่างมันก็คงน่าจะเป็นเรื่องของระดับพื้นนะคะที่ต่างกันแล้วก็สามารถ define ว่าพื้นที่ตรงไหนเราต้องการให้เป็นกิจกรรมอะไรโดยเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะเห็นว่าเหมือนแบบวัสดุที่เลือกใช้มันอาจจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงอย่างที่เห็นตรงโต๊ะกินข้าวมันจะเป็นพื้นไม้เนาะซึ่งมันก็จะมีความอุ่นหน่อยแต่พอขยับขึ้นมาตรงในส่วนของที่เป็น kitchen หรือว่า pantry อันเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นพื้นหินขัดซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องคอนเซิร์นถึงเรื่องการใช้งานโดยทั่วไปเพราะว่าเหมือนโดยปกติครัวมันอาจจะมีความเหนียวความมันหรือว่าความสกปรกค่อนข้างเยอะมากกว่าพื้นที่บริเวณอื่นเราก็เลยเลือกใช้ตัววัสดุต่างๆให้มันเป็นวัสดุที่เหมือนแบบสามารถคลีนอัพได้ง่ายก็เลยใช้เป็นหินขัดค่ะเราก็จะเห็นว่ามุมครัวนี้มันสามารถจะมองเห็นได้จากหลายจุดของบ้านเลยคือเรามองขึ้นไปก็คือส่วนชั้น2ก็มองทะลุกระจกมาได้นะแล้วก็จริงๆถ้ามองดีๆก็ขึ้นไปเห็นถึงชั้น3ได้ด้วยเลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ double high volume อะค่ะพอเราสร้างสเต็ปขึ้นมามันก็จะยังไงพื้นที่มันก็ไม่รู้สึกว่าเตี้ยก็ยังโปร่งอยู่ครับอยากให้เล่าถึงดีไซน์ของระแนงหรือฟาสาดนิดนึงว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้ครับด้วยความที่เราปล่อยที่ข้างๆให้เป็น natural landscape ซึ่งมันขึ้นค่อนข้างเร็วมากนะครับพวกต้นบอนอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะอุ่มมากทีเนี้ยพื้นที่ข้างหลังมันก็จะมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่อง security คือเราก็ยังอยากให้ลมผ่านอยากให้มี security การที่เราใช้ไม้เนี่ยระแนงไม้เนี่ยที่เรานิยมใช้กันนะครับมันก็ดีนะครับมันก็ดีมันก็อุ่นแต่รู้สึกว่าพอไม้มันมีความหนาปั๊บมันจะทำให้ช่องที่ลมจะผ่านได้มันน้อยลง visually การที่จะมองออกไปมันน้อยลงเหมือนกันมันต้องการเป็นไม้ที่สเกลใหญ่มากๆแล้วเว้นรูห่างมากๆซึ่งมันจะทำให้การรับรู้ด้วยสายตาเราเดี๋ยวจะทำให้มันไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเรื่องตะแกรงเหล็กที่ขึ้นมานะครับหนึ่งเลยก็คือมันช่วยเรื่อง security ได้ด้วยนะฮะว่าในช่วงเวลาที่ตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยโจรไม่สามารถเข้าได้แน่นอนเพราะว่าเป็นเหล็กค่อนข้างแข็งแรงมากป้องกันได้ดีเลยแล้วก็เรื่อง sun shade ด้วยนะครับผมด้วยทิศทางที่แดดมาเนี่ยมันต่อให้ตัวนี้มันจะบางแต่ว่ามันก็มีท่องที่เยอะๆเซลล์ที่เยอะมันก็สามารถช่วยกันแดดบางส่วนได้นะครับโดยรวมก็คือช่วยเรื่อง security นะครับเรื่องแดดแล้วก็ทำให้ flow ลมยังมีอยู่ไปพร้อมๆกันนะครับผม3เรื่องนี้ก็คือเป็นที่มาของ key material ที่เป็นตัว steel grating หรือว่าฝาท่อนี้ครับครับโอเคทีนี้อยากถามตรงทางที่เราจะขึ้นไปที่บันไดนะครับจะเห็นว่ามีม่านขนาดใหญ่ที่สูงมากๆเลยครับมันถูกคิดมาเพื่อให้แบ่งพื้นที่ในลักษณะไหนครับก็จริงๆก็เป็นความตั้งใจอยากจะให้ตัวพื้นที่ตรงนี้มันโปร่งโล่งสบายทีนี้พอพื้นที่ที่มันถูกเซตว่าเป็น double high volume ที่เชื่อมต่อระหว่างห้องทานข้าวไปจนถึงส่วนคอบันไดก็จะเห็นว่า volume มันค่อนข้างใหญ่มาก
แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถ against ได้ว่าอากาศเมืองไทยมันค่อนข้างร้อนมากมันก็อาจจะมีสักวันที่แบบเจ้าของบ้านอยากจะเปิดแอร์ในบริเวณนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่ามันอาจจะต้องมีผนังอะไรเกิดขึ้นซึ่งผนังตัวนี้เราอยากจะให้เป็นผนังที่มันสามารถ flexible คือสามารถเปิดปิดได้แล้วก็พอถ้าเราไม่อยากจะปิดมันก็เหมือนจะค่อนข้างหายไปคือเราสามารถพับม่านเก็บไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเรื่องของแอร์แล้วก็อยากจะทำให้มันเกิด privacy ระหว่างพื้นที่อย่างที่พูดถึงตอนแรกว่าด้านหน้าจะเป็นที่ทำงานของเจ้าของบ้านนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะมีแขกมาบ้างในเรื่องของแบบพวกลูกค้าหรืออะไรเงี้ยคือถ้าเขาอยากจะให้ภายในบ้านเกิด privacy เขาก็สามารถแบบปิดม่านแล้วก็กั้นพื้นที่ตรงนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ผนังที่เป็น solid wall หรือว่าประตูต่างๆในบริเวณตรงนี้โอเคครับแล้วก็นอกจากตัวผ้าม่านนี่แล้วเนี่ยมันจะมีคานเก่าที่แบบเหมือนเราคงสภาพเดิมไว้เลยนะไม่ได้ไปตกแต่งอะไรมันเลยครับอันนี้คือทำไมถึงเลือกให้เป็นคานนี้แหละที่เราจะคงสภาพไว้แบบนี้แล้วก็มีแนวคิดยังไงบ้างที่เราแบบปล่อยมันไว้แบบนี้ครับจริงๆแล้วครับบ้านตึกแถวครับคานตัวที่สำคัญที่สุดนะครับคือคานตัวบนสุดนะครับมันครอบให้เสาทุกต้นของอาคารตึกแถวอยู่ด้วยกันได้คานต้นรองลงมาเช่นต้นที่รองรับต้นที่อยู่ชั้นที่1อะไรเงี้ยบางทีมันเป็นคานเพื่อรองรับพื้นเฉยๆนะครับผมจะเอาออกก็ได้หรือจะเอาอยู่ก็ได้แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเลือกที่จะให้มันอยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูสัมพันธ์กับด้านหน้าดีที่เราบันทึกของเราเอาไว้ข้างหน้าเนาะแต่ข้างหน้ามันต้องเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครมองว่ามันเป็นบ้านที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยอะไรดีก็เลยซ่อมแซมมันนะครับแล้วก็ให้มันเรียบร้อยเข้ากับส่วนข้างหน้าบ้านแต่พอเข้ามาข้างในบ้านแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นประดับตกแต่งมันค่อนข้างเยอะแหละไม่ว่าจะเป็นพื้นครัวอะไรพวกนี้การทิ้งสิ่งร่องรอยที่มันหยาบนิดนึงนะครับพอเวลามันมาตัดกับของที่มันเรียบร้อยมากๆมันจะเกิดคอนทราสต์ที่ดีแล้วผมคิดว่ามันมีเสน่ห์นะฮะเราก็เลยคงคานตัวนั้นทิ้งเอาไว้เพื่อ1บันทึกเรื่องราว2คือเพื่อเป็นตัวคอนทราสต์กับสเปซนะครับให้สเปซไม่เรียดจนเกินไปนะครับครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะให้วิทย์กับพลอยพาขึ้นมาที่ชั้น2กันนะครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับมุมนี้เนี่ยพอเรามองด้านหลังหลายคนจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าโถงบันไดตัวนี้มันเป็นเหมือนcirculation หลักจริงๆแล้วก็มันยิงยาวถึงด้านบนเลยนะทีนี้อยากให้พูดถึงการแบ่งแปลนนิดนึงครับว่าของเดิมชั้น2นี้มันเป็นยังไงตอนเป็นอาคารเดิมนะแล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างก็พอเราขึ้นมาชั้น2เราอาจจะเห็นว่าเหมือนตัวบ้านมันถูกแบ่งแปลนอย่างชัดเจนในส่วนที่มันเป็นแบบ public space ของบ้านก็คือเหมือนแบบอาจจะเป็นส่วนที่คนมาจอยกันมีการ participate กันแต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้าง private ไปเลยก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนของห้องนอนหรือว่าส่วนที่เป็นห้องทำงานนะคะก็คือมันจะเป็นคล้ายๆยูนิตหน่วยย่อยของบ้านก็คือพอเห็นจากอันนี้แล้วก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็น private อะค่ะเราก็จะทำห้องที่มันค่อนข้างแบ่งเป็นสัดส่วนหน่อยก็จะอยู่บริเวณบ้านที่ติดกับเพื่อนบ้านมีความค่อนข้างทึบนิดนึงในผนังฝั่งที่ติดกับเพื่อนบ้านเลยแล้วก็ห้องก็จะถูกซอยตามฟังก์ชันเป็นห้องเล็กๆส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นที่ติดกับพื้นที่ที่เปิดโล่ง2ด้านเนี่ยนะคะส่วนนั้นก็จะถูกเซตให้เป็นส่วนของพื้นที่ที่เป็น Public Space ของบ้านพวกห้องทานข้าวที่เราเดินมาเมื่อตะกี้นี้หรือว่าพวกห้องครัวรวมไปถึงพวกห้องนั่งเล่นต่างๆที่ในบ้านนี้มีห้องนั่งเล่นอยู่2ห้องแล้วด้านหลังเนี่ยครับที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่มันเป็นแบบช่องแสงขนาดใหญ่จริงๆแล้วก็เปิดโล่งออกไปเห็นพื้นที่โล่งด้านหลังแล้วก็จกก็ดีไซน์เป็นเอียงๆด้วยทำไมมันถึงเอียงแบบนี้ครับจริงๆแล้วการเปิดข้างหลังมันมี2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือด้วยความที่แดดมันอ้อมฝั่งที่เป็นข้างหน้าบ้านคือข้อดีของการที่เราปิดหน้าบ้านทึบไปจนถึงข้างๆเนี่ยเพื่อบล็อกแสงแดดที่จะเข้ามาในตัวบ้านนะครับด้านหน้าคือเป็นทิศใต้ใช่ไหมใช่ครับผมว่าแดดมันจะอ้อมข้างหน้าไปส่วนข้างๆเนี่ยแดดจะโผล่มาบ้างช่วงเที่ยงวันที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะฮะมันก็จะเข้ามาบ้างแต่ว่าข้อดีคือมันจะทำให้ส่วนที่เป็นคอบันไดอะครับมันมีความสว่างแล้วการที่เราเอียงกระจกเนี่ยเพราะเราอยากให้โครงสร้างเดิมที่มันยังมีอยู่เนี่ยมันอยู่เดิมก็คือเราพยายามจะตัดโครงสร้างเดิมออกน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันคือความเสี่ยง
แล้วยิ่งตัดออกมาเท่าไหร่มันยิ่งเสี่ยงเท่านั้นก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้ด้วยแล้วก็อยากให้เห็นไปด้วยแล้วก็อยากให้มันยังมี safety factor อยู่มากพอสมควรเผื่อในอนาคตจะเกิดการต่อเติมอะไรนะครับผมซึ่งหน้าต่างที่เราเอียงหลบคานอันนี้ก็มันก็ทำให้พื้นที่ใช้สอยมันกระชับขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะเกิดความสว่างขึ้นนะครับแล้วก็3คือเราเห็นคานตัวข้างนอกนะครับผมสวยงามก็คือไม่ได้วิ่งชนคานแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็ค่อยๆวิ่งขึ้นไปต่อนะครับคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่สวยกว่านะครับก็คือจริงๆจะทำเป็นตรงๆก็ได้นะวิ่งชนคานแล้วก็ต่อไปแบ่งเป็น2ช่วงแต่นี้คือเราก็บิดนิดนึงก็ทำให้ฟอร์มมันมีความน่าสนใจมากถูกต้องครับพื้นที่ space ก็น่าสนใจขึ้นดูไม่น่ากลัวจนเกินไปครับผมคือบ้านหลังนี้ด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะพอเปลี่ยนมาเป็นบ้านซึ่งสมาชิกก็ไม่ได้เยอะด้วยครับผมเห็นว่ามันก็มีความยากในการจัดสรรพื้นที่เหมือนกันเพราะว่ากลายเป็นว่าบ้านมันไซส์ใหญ่มากๆอยากให้เล่านิดนึงว่าแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงในเมื่อมันแบบพอพื้นที่มันไม่ได้นิดขนาดเท่าโรงงานแล้วครับทำยังไงให้มันอยู่แบบก็ยังคงรู้สึกว่าไม่ได้แบบโหวงเกินไปเยอะเกินไปนะหรือแบบโอ้ยนี่พื้นที่เหลือบานเลยไม่รู้จะทำอะไรครับก็จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันค่อนข้างแปลกกับโจทย์บ้านโดยทั่วไปก็คือมันพื้นที่เกินความต้องการเนาะส่วนมากแบบบ้านในกรุงเทพคนก็อยากจะ maximize the space หรือว่าใช้พื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดแต่อันเนี้ยเรามีแบบพื้นที่เหลือเยอะมากเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะลดพื้นที่บริเวณของบ้านละกันก็คือด้วยการทุบพื้นออกบางส่วนที่เห็นว่ามันเป็นตัวโถงสูงทั้งหมดซึ่งประโยชน์ตรงนี้มันก็คือทำให้บ้านมีความโปร่งขึ้นอย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะครับอย่างการทุบพื้นที่พลอยบอกก็คือมันจะทำให้เราได้พื้นที่ที่เป็นดับเบิลไฮท์มากขึ้นนะแล้วก็คือส่วนที่พี่รู้สึกชอบก็คือจะเห็นว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกันระหว่างดับเบิลไฮท์ของชั้น1มาชั้น2ชั้น2มาชั้น3อะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเห็นว่ามันมีหลายจุดเลยซึ่งไอการที่มันเชื่อมโยงแบบนี้เนี่ยมันก็ดีกว่าการที่บ้านมันถูกแบ่งเป็นชั้นๆเพราะว่าเรามีพื้นที่ในแนวตั้งที่มันเชื่อมโยงกันแล้วก็อาจจะกลับไปสู่ในจุดที่วิทย์บอกได้ว่าทำให้มีคนมีโอกาสมองเห็นกันมากขึ้นใช่ไหมฮะใช่ครับทีนี้อยากจะให้เล่านิดนึงว่าไอ้พื้นที่โล่งๆตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตั้งใจไว้เป็นพื้นที่อะไรครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ play area ตรงนี้มันเหมือนอีกหนึ่งจุดเชื่อมต่อกันนะครับระหว่างโซนที่เป็น bedroom นะฮะส่วนห้องนอนแล้วก็ส่วนที่เป็น public space ของบ้านนะฮะจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่เราอยากจะให้คนมาเจอกันนะครับผมให้คนในบ้านบางทีถ้าสมมติว่ามีแขกหรือว่าโซนนั่งกินข้าวเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของบ้านแล้วผมว่าอันนี้คือหัวใจรองของบ้านมันควรจะเบลนด์นะครับถ้าเห็นเป็นห้องข้างๆพื้นที่โล่งตรงกลางเนี่ยจะเป็นไลบรารีซึ่งคุณเซฟเนี่ยที่เป็นแฟนคุณปุ้ยเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแหละในการอ่านหนังสือทำงานนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้างๆเขาเนี่ยตอนนี้คุณปุ้ยมีลูกแหละเขาก็แพลนว่าตรงนี้จะให้เป็นที่เล่นของลูกก็คือแบบเล่นของเล่นอะไรไปใช่ไหมฮะโดยที่มีเขาคอย inspect อยู่ใกล้ๆก็คือเดินไปแป๊บเดียวก็เจอกันแหละมันเป็นพื้นที่ที่ดีนะครับผมที่จะสร้างครอบครัวนะครับผมเสริมสร้างโปรแกรมมิ่งแล้วกันนะครับของการอยู่ร่วมกันให้มากขึ้นครับโอเคจากมุมนี้เราจะเห็นว่ามันมีช่องทางเดินแคบๆด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นวิทย์กับพลอยมีเล่าให้พี่ฟังหลังไมค์ว่ามันเกิดจากการชิดผนังขึ้นมาซึ่งอยากให้เล่าแนวคิดนี้ให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้วิธีการแบบนี้แล้วมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้างครับเราได้3ข้อนะครับผมข้อแรกคือเราได้ช่องที่มันเกิดจากการเซตระหว่างผนังกับแนวเสาคานเพื่อให้ลมเนี่ยเวนทิเลตจากข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วออกไปด้านหลังตัวบ้านได้นะครับ2คือเราได้แสงสว่างเพิ่มขึ้นนะครับจากตัวสกายไลท์ก็ตามหรือว่าจากตัวผนังจากช่องแสงก็ตาม3เนี่ยเราได้สิ่งที่เรียกว่าการแบ่ง public space กับ private space อย่างชัดเจนนะครับขึ้นมานะฮะซึ่ง3อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับที่เราแก้ปัญหาด้วยการออกแบบแค่ชิดผนังอย่างเดียวนะครับผมคือถ้าเราพูดถึงการรีโนเวทเนี่ยเราจะคงลักษณะของรูปแบบผนังที่กั้นห้องอะไรแบบเดิมไว้ก็ได้แต่ว่าเนี้ยสิ่งที่วิทย์กับพลอยทำก็คือเหมือนไม่อยู่ตามกริดเดิมแล้วเราก็สร้างแบบแปลนสร้างแบบว่า circulation ใหม่ของเราขึ้นมาเองเลยซึ่งอันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นวิธีการที่น่าสนใจในเชิงออกแบบแต่ถ้าสำหรับบางคนที่มองว่าฉันอยากจะรีโนเวทแต่ไม่ได้ต้องการงบอะไรที่มันสูงเพิ่มมากเขาก็คงต้องคงแบบเดิมไว้ใช่ไหมแล้วก็เป็นเพียงแค่การตกแต่งทำวัสดุปิดผิวอะไรใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับผมถูกต้องครับก็แล้วแต่คนมันเป็นผมว่ามันคือความพอใจของผู้อยู่อาศัยไม่เหมือนกันแต่ว่าเนี้ยสิ่งที่ได้มาเมื่อกี้ที่บิ๊กบอกคือเราได้ช่องแสงทั้งด้านข้างแล้วก็ได้สกายไลท์ด้านบนด้วยซึ่งจะเห็นว่าสเปซนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยถ้าเทียบกับ
ของเดิมที่วิทย์บอกมันเป็นตึกแถวแล้วก็ทึบๆมากเลยใช่ไหมครับโอเคจากจุดนี้นะครับมันจะมีห้องอะไรบ้างในชั้นนี้ก็จะมีส่วนของที่มันเป็น Public Space ที่พูดถึงตอนแรกนะคะก็คือเป็นห้องนั่งเล่นที่จะกึ่งเป็น Library ก็คือถ้าพี่แก๊ปเดินเข้าไปก็จะเห็นว่ามันตรงนี้ก็ยังเป็น Double High Volume อีกแล้วเราก็ใส่ฟังก์ชันในเชิง Interior เข้าไปในส่วนที่เป็นห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้แบบเหมือนหนังสือต่างๆคนที่ชอบอ่านหนังสือก็จะคิดว่านี้ก็เป็นแบบห้อง Living Room ในฝันอะไรประมาณซึ่งนอกจากที่ Double High Volume เนี่ยมันจะทำให้เกิดชั้นหนังสือที่สูงแบบสะใจขึ้นไปจนถึงฟ้าอะไรเงี้ยนะคะมันก็ยังจะเป็นส่วนที่เชื่อมจากชั้น2ไปชั้น3ด้วยก็คือถ้าเราลองขึ้นไปเดินข้างบนที่มันจะเหมือนเป็นสะพานจริงๆคือคอริดอร์แหละเราก็สามารถมองลงมาเห็นห้องนั่งเล่นตัวนี้ได้เหมือนกันหรือว่าคนที่แบบเหมือนเรานอนเล่นอยู่บนโซฟาก็สามารถมองเห็นคนที่อยู่ข้างบนชั้น3ได้ด้วยซึ่งคอริดอร์ที่เห็นจากตัวห้องสมุดเนี่ยมันเป็นคอริดอร์ที่จะเดินเข้าสู่ห้องนอนถูกป่ะครับต้องครับก็คือจะเป็น private zone ของเจ้าของบ้านหรือว่าเป็น master bedroom ค่ะแล้วก็จะเป็นห้อง living ที่สามารถมองไปเห็นพื้นที่โล่งด้านหลังด้วยใช่ก็จะเป็นวิว natural landscape ครับแล้วนอกจากห้อง library นี้มีห้องอะไรอีกไหมครับในชั้นนี้พอด้านหลังที่จะเป็นส่วน private ก็จะมีห้องอีก2ห้องนะคะที่เป็นห้อง guest room ที่นี่ก็จะมี guest room ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนฝรั่งเศสซึ่งเขาก็จะมีที่บ้านเขาบินมาเยี่ยมบ่อยๆรวมทั้งจริงๆแล้วครอบครัวของปุยเองที่เป็นฝั่งผู้หญิงอะค่ะเขาก็อยู่ที่ต่างจังหวัดก็จะมีแบบคนที่บ้านมาเยี่ยมบ่อยก็เลยจะมีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วอีกห้องนึงก็คือจะเป็นคล้ายๆห้องลับค่ะก็คือเป็นแบบแมนเคฟของคุณเซฟที่เป็นเจ้าของบ้านผู้ชายก็จะเป็นเหมือนแบบห้องฟังเพลงห้องทำงานเป็นแมนเคฟไปในตัวค่ะโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น3กันนะครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับซึ่งพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสะพานที่เชื่อมพาเรามาที่ห้องนี้นะครับซึ่งวิทย์กับพลอยบอกว่าชื่อห้องว่า Sunday Room ทำไมถึงตั้งชื่อว่า Sunday Room ครับมันมีที่มาว่ายังไงครับจริงๆห้องนี้อาจจะเป็นการรีเฟอร์ของเจ้าของบ้านที่เหมือนเขาอยู่คอนโดมาก่อนก็อยู่กันมาทั้งคู่ตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนกันนะคะก่อนที่จะมาสร้างบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าฟังก์ชันที่เขาอยู่ที่คอนโดเดิมเขาก็ค่อนข้างชอบซึ่งพอมาอยู่บ้านหลังใหม่หลังมันก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อนเขาก็เลยอยากจะมีพื้นที่หนึ่งที่สามารถรีเฟอร์ถึงความเป็นอยู่ตอนที่เหมือนมีความอินทิเมซี่กันเหมือนมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นสเปซไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยเขาก็เลยสร้างเป็นคล้ายๆ Sunday Room อาจจะเป็นเหมือนแบบห้องที่ใช้ในวันอาทิตย์ที่เป็นวันรีแลกซ์อะไรเงี้ยเหมือนแบบตื่นมาขี้เกียจแล้วอาจจะไม่ต้องลงไปใช้แพนทรีห้องครัวข้างล่างหรือห้องนั่งเล่นข้างล่างก็ได้ก็คือเหมือนทุกอย่างก็สามารถครบจบได้ทั้งหมดในชั้นบนสุดโดยที่ไม่ต้องออกไปไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คือฟังก์ชันมันอาจจะทับซ้อนกันอยู่แต่ว่าก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเชื่อมต่อไปที่ชั้นดาดฟ้าด้วยที่เรากำลังจะทำเป็นคล้ายๆแบบ rooftop area ซึ่งตรงนี้นอกจากจะมีพวกฟังก์ชันพวกที่วางงานระบบอะไรต่างๆเราก็จะทำเป็นคล้ายๆส่วนที่อยู่บน rooftop แล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ในอนาคตซึ่งถ้าลองเดินขึ้นไปก็จะรู้สึกว่าไซต์ตรงนี้มันค่อนข้างดีตรงที่ว่าเพื่อนบ้านข้างๆไม่ค่อยมีตึกสูงสามารถมองวิวแบบกรุงเทพหรือว่าแถวสะท้อนได้อย่างแบบสุดหูลูกหูลูกตาอะไรอย่างเงี้ยวิวบนระเบียงตรงนี้แหละก็คือเป็นจุดที่ทำให้วันแรกที่วิทย์กับพลอยมาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลมมันดีแล้วก็แบบบิวให้เพื่อนแบบซื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมครับใช่ครับผมครับจากตรงนี้ไปเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราจะเดินไปที่ห้องนอนหลักหรือ master bedroom เนี่ยครับเราก็จะไปผ่านโถงเมื่อกี้นะที่เมื่อกี้พลอยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันสามารถมองเชื่อมโยงกับห้องสมุดได้ตอนนี้เราก็ได้เห็นบ้านครบแล้วนะครับอยากจะให้วิทย์กับพลอยแชร์หน่อยว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากได้อาคารเก่าแบบนี้มารีโนเวทบ้างเขาควรจะดูเรื่องอะไรคำนึงถึงเรื่องไหนบ้างเอาเป็นในมุมมองของแบบสถาปนิกกับอินทีเรียได้ก็ได้ครับจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรหรือเริ่มต้นออกแบบดีไซน์อาคารเก่าเนี่ยเราควรติดวิศวกรที่ผมรู้สึกว่าน่าจะสำคัญกว่าสถาปนิกนะฮะวิศวกร
พร้อมกับชุดช่างที่จะตรวจคุณภาพของโครงสร้างนะครับว่ามันยังสามารถรับแรงได้เท่าไหร่เพราะว่าอันนั้นแหละคือไครทีเรียเบื้องต้นเลยของเราของนักออกแบบที่จะดีไซน์ว่าเราสามารถไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่า safety factor ของอาคารเก่าเนี่ยสำคัญมากซึ่งตอนที่วิทย์กับพลอยไปดูก็คือก็เอาวิศวะเอาช่างอะไรไปช่วยดูด้วยใช่ครับแล้วระหว่างการรีโนเวทกับการที่เราแบบทุบสร้างใหม่เลยอันนี้เป็นคำถามที่คนแบบสงสัยกันเยอะมากมันมีวิธีการพิจารณายังไงไหมคะหรือว่าเราจะรู้ได้ยังไงหรือเปล่าคิดว่าสำหรับโปรเจกต์การรีโนเวทสิ่งที่สมมุติว่าในเชิงว่าถ้าเราจะเลือกอาคารไหนก็อาจจะเป็นการดูนอกจากเรื่องโครงสร้างแล้วอาจจะเป็นการดูสเปซในองค์รวมว่าพื้นที่ทั้งหมดเราสามารถเห็นภาพต่อยอดว่าจะเป็นงานใหม่จะเป็นยังไงก็อาจจะเป็นข้อที่1ที่แบบเหมือนทำให้เราตกหลุมรักตึกนั้นแล้วอยากจะเลือกหรือเปล่าแล้วก็ส่วนที่2คิดว่ารอบๆข้างๆอาคารหรือว่าบริบทน่าจะมีส่วนสำคัญที่จะเอฟเฟกต์กับอาคารนั้นคล้ายๆตัวอย่างของอาคารหลังนี้ค่ะก็เหมือนเรื่องของพื้นที่ที่เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าพื้นที่ลานโล่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เราตัดสินใจเลือกอาคารนั้นๆด้วยแล้วก็ในเรื่องของคุณค่าของสถาปัตยกรรมเดิมหรือว่าตึกเดิมบางทีเราก็อาจจะให้คุณค่ากับตัวอาคารนั้นที่เคยมีอยู่บนไซต์นั้นซึ่งบางทีเราก็อาจจะไปเจออาคารที่น่าสนใจหรือว่ามีสเปซที่ดีหรือว่าถูกออกแบบเดิมไว้อย่างดีแล้วแต่ว่าวิชั่นของเจ้าของหรือว่าสถาปนิกในการที่จะไปทุบสิ่งที่ดีอยู่แล้วเดิมอยู่เราสร้างใหม่บางทีมันก็อาจจะเป็นข้อที่น่าคอนเซิร์นนิดนึงว่าการเก็บของเดิมแล้วเดเวลลอปให้มันดีขึ้นกับการโละมันทิ้งทั้งหมดอันไหนจะดีกว่ากันค่ะแต่ว่าในอีกมุมมองนึงเราก็อาจจะต้องแบบเหมือนยอมรับเหมือนไปซื้อของมือสองว่ามันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่สามารถรู้ได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้เราอาจจะไม่เคยได้เจอกับเจ้าของอาคารเก่าหรือสถาปนิกคนเดิมที่เป็นคนก่อสร้างอาคารนี้ซึ่งมันก็อาจจะมีอะไรที่แฝงตามกาลเวลาเหมือนแบบอาจจะมีการผุพังของตัวโครงสร้างหรือว่าระบบต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นข้อเซอร์ไพรส์ที่จะต้องแบบเตรียมใจที่จะแก้ปัญหาระหว่างทางในทุกจุดครับก็เราอาจจะต้องดูเป็นแบบเคส by เคสไปเลยว่าอาคารมือสองเนี่ยควรจะต้องทุบสร้างใหม่เลยหรืออันนี้สามารถยังพอรีโนเวทได้อยู่นะครับอันนี้ก็ลองพิจารณากันแต่คิดว่าบ้านหลังนี้ก็น่าจะทำให้คนเห็นว่า before after มันต่างกันชัดเจนแล้วก็ภายนอกที่มันดูเหมือนจะเป็นแบบกล่องเหลี่ยมๆเหมือนกันเนี่ยจริงๆการที่เราเข้ามาจัดการเปลี่ยนแปลงสเปซภายในให้มันเป็นอีกแบบนึงเลยเนี่ยโหเราเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยแล้วก็เห็นว่าวิทย์กับพลอยก็คิดทั้งหมดมาเยอะจริงๆแล้วก็ไม่ได้แค่ภายในแต่รวมถึงบริบทรอบข้างด้วยนะครับ